ฤดูร้อนไม่เคยจากเราไปไหนขอให้ฤดูร้อนปีนี้เป็นความหมายเป็นความทรงจำที่งดงามของทุกคนค่ะฤดูร้อนของฉันคือความสดใสคือการเดินทางเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นพลังให้เราไปต่อทุกสีสันของฤดูร้อนด้วยความเชื่อมั่นและความหวังให้ชีวิตได้ยิ้มและหัวเราะไปกับความหลากหลายที่สวยงามของฤดูร้อนความฝันต้องการการลงมือทำทุกการลงมือทำไม่เคยสูญเปล่าและการดูแลตัวเองจะเตรียมพร้อมให้เราเปิดรับสิ่งใหม่และเปิดใจให้กับความสวยงามที่รอเราอยู่ออกมาสัมผัสชีวิตที่ปรุงแต่งน้อยลงและรับพลังจากธรรมชาติเมื่อเราเตรียมพร้อมจะได้พบอะไรเราจะทำให้เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำความสุขของฤดูร้อนนี้คงเป็นความปรารถนาดีที่ได้มอบสิ่งดีๆให้ตัวเองและคนที่เรารักอย่างจริงใจเท่านี้จะเป็นฤดูร้อนที่ไหนก็มีความสุขได้ทั้งนั้น